นะรัฐมนตรีพาณิชย์รองนายกภูมิธรรมเวชยชัยเมื่อวานนี้สัมภาษณ์ก่อนเข้าประชุมครม.มีการพูดถึงเรื่องจำนำข้าวด้วยนะโครงการจำนำข้าวในอดีตพูดถึงข้าวจากโครงการจำนำข้าวในอดีตนะว่าได้รับเรื่องร้องเรียนมาก็เลยไปตรวจแล้วก็ไปพบว่ามันมีข้าวตั้งแต่สมัยโครงการรับจำนำข้าว120,000 กระสอบนะแล้วก็ไปตรวจพบว่าเฮ้ยข้าวมันยังดีอยู่ฮะนี่ท่านรัฐมนตรีมาเล่าให้นักข่าวฟังเมื่อวานนี้นะเดี๋ยวลองไปฟังคำอธิบายของรัฐมนตรีพาณิชย์ว่าจะทำยังไงต่อทีนี้ค่ะก็ปรากฏว่ายังมีคลังที่เก็บข้าวในโครงการรับจำนำข้าวอยู่อีกสองคลังนะครับ2 โกดังก็เลยกลับมาก็ไปเยี่ยมก็ปรากฏว่าได้พบทั้งสองโกดังเนี่ยเป็นโกดังของกิตติชัยกับโกดังของภูลผลเนี่ยนะครับก็มีข้าวอยู่ทั้งหมดก็120,000 กว่ากระสอบนะครับก็ถือว่าเยอะทีเดียวแล้วก็เขามีปัญหาว่ามันถูกปิดโกดังมันปิดด้วยกุญแจ3 กุญแจเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นปัญหาคือว่าโกดังเขาเนี่ยเขาใช้ทำงานไม่ได้แล้วเขาสูญเสียโอกาสนะครับและผมไปตรวจสอบแล้วตรวจสอบทุกกระสอบนะครับเฉลี่ยดูนะครับเกือบทุกจุดนะครับเอามาดูแล้วข้าวก็ยังมีเม็ดสวยยังมีปลายจมูกข้าวอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วก็ผิวสีเนี่ยก็อาจจะเหลืองนิดนึงนะครับในฐานะที่เกิดมาวันที่ผมไปตรวจเนี่ยครบ10 ปีพอดีของคลังขุนผลนะครับแล้วก็10 ปีกว่าของพังกิติชัยไปดูแล้วเนี่ยผมก็จะทดสอบดูว่าข้าวมันกินได้ก็เอาหม้อข้าวเนี่ยมานะครับแล้วก็จัดหุงแล้วก็เราก็กินกันนะครับทั้งผมทั้งเจ้าของโรงสีนะครับทั้งอธิบดีทั้งปลัดนะครับแล้วก็ทั้งผู้กำกับที่ตรวจดูทุกคนก็ยังกินได้อยู่กินหอมข้าวก็ยังมียางข้าวก็ยังมีอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นข้าวชั้นดีเพราะที่เขาร้องเรียนมาว่าถูกกล่าวหาว่าเป็นข้าวเน่านะครับแล้วก็จะขายเป็นราคาถูกท่านรัฐมนตรีพาณิชย์นะฮะคุณภูมิธรรมเวชยชัยไปตรวจโกดังพบว่าล็อกกุญแจเอาไว้ถึง3 ชั้นนะเสียโอกาสทางธุรกิจมากที่นั่นแล้วก็เข้าไปตรวจสอบพบว่าข้าวทุกกระสอบยังมีเมล็ดสวยแต่สีอาจเหลืองขึ้นมาบ้างนะเล็กน้อยแต่ปลายจมูกข้าวยังสมบูรณ์ถูกเก็บไว้เป็น10 ปีนะทดลองหุงแล้วก็รับประทานด้วยยืนยันว่าเป็นข้าวชั้นดีนะถูกร้องเรียนมาว่าเป็นข้าวเน่าจะขายราคาถูกนะอันนี้คือท้องเรื่องที่ท่านรัฐมนตรีพาณิชย์เล่าเมื่อสักครู่นี้แล้วเนี่ยเอามาหุงโชว์นักข่าวด้วยเนี่ยตอนหุงนะไม่ผมเสียดายผมไม่ได้ไปด้วยนะอยากจะดมดูเหมือนกันทีนี้ข้อสังเกตนะท่านรัฐมนตรีฮะด้วยความเคารพนะฮะท่านรัฐมนตรีบอกว่าไปตรวจทุกกระสอบกี่กระสอบท่านรัฐมนตรีบอกนะเท่าไหร่120,000 กระสอบท่านใช้เวลานานเท่าไหร่ฮะอยู่ที่โกดังเนี่ยที่ท่านการันตีว่าทุกกระสอบเนี่ยคุณภาพยังดีอยู่120,000 กระสอบท่านตรวจหมดทุกกระสอบจริงเหรอฮะแล้วท่านใช้เวลานานเท่าไหร่ท่านไปประชุมครม.ทันไหมนะอันนี้ประเด็นที่1แล้วประเด็นที่2เก็บมาเป็น10 ปีนะมันยังสมบูรณ์อยู่รับประทานได้ถือเป็นข้าวชั้นดีได้หุงกินด้วยอันนี้เราไม่ได้อยู่เหตุการณ์เราก็ไปวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้แต่ได้แต่เพียงตั้งข้อสังเกตว่าถ้าจะบอกว่าเป็นข้าวชั้นดีเนี่ยนะแล้วก็จะขายเนี่ยนะก็ลองประมูลขายดูมันจะได้เท่าไหร่ดีสุดคือพิสูจน์คือมันเป็นสิ่งที่ควรทำมากครับไอ้การประมูลขายข้าวเนี่ยที่ต้องถามกลับไปก็คือตั้งแต่สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์แล้วทำไมไม่ประมูลขายทำไมถึงเก็บเอาไว้เพื่อให้รัฐมนตรีพาณิชย์เอาไปขายอ้าง G2G ใช่ไหมล่ะตรงนั้นไงที่มันเป็นปัญหาไงตรงนั้นไงที่มันเกิดความเสียหายบานปลายเพราะถ้าประมูลขายกลไกตลาดมันจะบอกเองมือที่มองไม่เห็นมันจะบอกเองมือที่มองไม่เห็นก็คือกลไกตลาดมาราคามันจะได้เท่าไหร่ดีที่สุดมันได้เท่าไหร่ถูกไหมแต่นี่ไม่ประมูลไงตั้งแต่ในยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์เก็บไว้แล้วก็บุญทรงก็อ้างว่ามีบริษัทรัฐวิสาหกิจจีนนะมาซื้อเป็น G2G ขายในราคาต่ำกว่าตลาดให้บริษัทนี้สุดท้ายแล้วพรรคพวกเสียเปรียบมารับข้าวไปจากโกดังเอาไปหากินกันต่อบุญทรงติดคุกอยู่เท่าทุกวันเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าคิดจะใช้กิจกรรมเนี้ยเอาไปฟอกโครงการจำนำข้าวว่า
โอ้ยข้าวมันยังดีอยู่นะมันไม่ได้เกิดความเสียหายจริงผมว่าท่านคิดใหม่นะนี่ด้วยความเคารพนะผมว่าท่านคิดใหม่แล้วยิ่งเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับกรณีคุณยิ่งลักษณ์ด้วยคุณยิ่งลักษณ์ที่ผิดคืออะไรที่ศาลตัดสินจำคุก5 ปีคือละเว้นไม่ระงับยับยั้งการขายข้าว G2G ของนายบุญทรงกับพวกไม่เกี่ยวกับการเก็บข้าวไว้ในโกดังเลยครับเคสของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะที่ต้องติดคุกเพราะไม่ระงับยับยั้งกรณีข้าว G2G นะต่อให้ข้าวมันดีจริงอะมันก็ไม่ได้เปลี่ยนความจริงที่ว่าข้าว G2G เก๊ที่คุณบุญทรงทำอะแล้วคุณยิ่งลักษณ์ไม่ระงับยับยั้งก็เลยโดน5 ปีไม่มีผลเปลี่ยนแปลงอะไรเลยครับแต่ผมก็อธิษฐานว่าสาธุขอให้ข้าวเนี่ยมันกินได้จริงๆไม่งั้นท่านรัฐมนตรีที่รักจะท้องเสียแล้วก็หวังว่าจะขายได้ราคาดีจริงๆนะขอให้ประมูลเลย120,000 กระสอบ120,000 กระสอบถ้าได้ราคาดีทุกคนแฮปปี้เพราะว่ามันจะเป็นเงินกลับเข้ามาสู่หลวงนะแล้วก็หลวงก็จะต้องไปจ่ายค่าโกดังอะไรเขานะรักษาแล้วก็มีคดีติดกันยุบยับเลยหลายโกดังลงสีหลายเจ้าเลยนะรัฐมนตรียืนยันว่าจะดำเนินการขายฮะเดี๋ยวลองไปฟังรายละเอียดเพิ่มเติมมันดีเพราะนั้นถ้าเรารีบขายพอมาดูอย่างนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าราคาข้าวตอนนี้มันดีเพราะนั้นถ้าเรารีบขายซะมันก็จะได้เงินมาจำนวนหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะได้ราคาดีด้วยก็จะสามารถคืนลงสีเขาไปได้ที่เขาค่าเช่าที่ค้างเขาอยู่ แล้วก็ข้อลมควันค่าอะไรต่างๆนะครับหลังจากนั้นก็คงเหลือเงินเข้ากับให้รัฐบาลได้เอาเข้ามาในคลังได้ใช้เพราะว่ามันเป็นข้าวของรัฐบาลทั้งนั้นถ้าปล่อยไปอีกนะมันก็จะมีปัญหาตอนแรกก็คิดว่าจะไปอันนี้ผมสนับสนุนท่านรัฐมนตรีนะขายนะแบบนี้ขายให้ได้ราคาดีที่สุดเลยถ้าคิดว่าเป็นข้าวเกรดดีนะก็ลองดูว่าสุดท้ายจะได้ราคาเท่าไหร่นะแต่ข้าวในโกดังจำนำข้าวยุคนั้นนะที่เขาไปตรวจสอบกันเขาก็เก็บหลักฐานไว้เหมือนกันว่าสภาพมันเป็นยังไงก่อนที่จะขายเป็นอาหารสัตว์นะหรือบางส่วนเนี่ยต้องเผาทำลายด้วยซ้ำนี่คือภาพจากรอยเตอร์นะฮะนี่ผมยังเก็บหลักฐานเอาไว้บางส่วนให้ดูแค่ภาพเดียวนี่ภาพจากรอยเตอร์ที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจที่โกดังแห่งหนึ่งหลังยุคจำนำข้าวสภาพเป็นอย่างนี้ท่านคิดดูสิปนขนาดเนี้ยนะอันนี้ภาพรอยเตอร์นะท่านสามารถขอสำนักข่าวรอยเตอร์ได้เลยนะส่วนกรณีค่าเสียหายโครงการจำนำข้าวการปิดบัญชีเมื่อ30 กันยา57อนุปิดบัญชีบอกว่าขาดทุน 536,000 ล้านบาทอันนั้นณปี57เลยนะย้ำนะแล้วเขาเรียกค่าเสียหายจากผู้เกี่ยวข้องยังไงเขาก็คิดค่าเสียหายเนี่ย178,000 กว่าล้านเฉพาะค่าเสียหายไม่ใช่ขาดทุนไงนะแล้วก็ไปเรียกจากนางสาวยิ่งลักษณ์อดีตนายกแค่ 20% คือ 35,000 ล้านเป็นค่าสินใหม่ทดแทนซึ่งตอนนี้คุณยิ่งลักษณ์สู้คดีศาลปกครองกลางยกคำร้องคุณยิ่งลักษณ์ชนะศาลปกครองกลางสั่งให้เพิกถอนนะสั่งให้เพิกถอนคำสั่งเรียกค่าสินไหมคุณยิ่งลักษณ์ชนะก็ไม่ต้องจ่ายแต่ตอนนี้รอศาลปกครองสูงสุดแต่อันนี้มันไม่ใช่เรื่องอาญาเรื่องอาญาคุณยิ่งลักษณ์นี่ผิดไปแล้ว5 ปีจำคุกละเว้นไม่ระงับยับยั้งข้าว G2G แล้วก็ไอ้เรียกค่าเสียหายไม่ได้เรียกจากคุณยิ่งลักษณ์คนเดียวเขาเรียกจากบุญทรงจากภูมิจากข้าราชการพาณิชย์ด้วยคำถามคือตามเรียกเอาเงินกลับคืนมาชดใช้ได้เท่าไหร่แล้วตอนนี้นี่เรื่องค่าเสียหายจำนำข้าวส่วนไอ้ข้าว G2G ที่บอกฮะนี่ดูแผนภูมิง่ายๆเนี่ยจากโกดังไม่ได้มีการส่งออกไปประเทศจีนนะแล้วก็มีเครือข่ายเสียเปียงที่ติดต่อผ่านหมอโดงผ่านคนเสียเปียงมารับข้าวจากโกดังในราคาต่ำกว่าท้องตลาดเอาไปหากินกันแล้วแบบนี้มันจะไม่ชิบหายได้ยังไงโครงการสมัยนั้นน่ะอันนี้เรียนท่านรัฐมนตรีพาณิชย์นะว่ายุคนั้นต้องยอมรับว่ามีการทุจริตจริงส่วนที่ท่านจะไปตรวจสอบลงสีตรวจสอบข้าวในโกดังถูกต้องแล้วเร่งระบายมันให้หมดแล้วถ้ามันขาดทุนนะผมจะไม่ตำหนิสักคำเลยเพราะใครก็เข้าใจได้ผ่านมาตั้งนานแล้วมันจะเก็บไว้มันจะเป็นยังไงท่านไม่ต้องไปลงทุนกินเองก็ได้นะผมเป็นห่วงเชื่อแน่ว่าสภาพเนี่ยมันอาจจะกินได้บางส่วนนะแต่ส่วนไหนที่มันเสียหายท่านก็ขายไปเถอะได้เงินเท่าไหร่เอากลับมาค่าเช่าโกดังเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายรวมไปถึงต้องไปเรียกเงินกับโรงสีที่ถูกดำเนินคดีมีโรงสีถูกดำเนินคดีด้วยนะ
นะเพราะเก็บข้าวไว้ชนิดหนึ่งแล้วไปตรวจสอบพบอีกชนิดหนึ่งนะอันนี้คือมรดกบาปโครงการจำนำข้าวบังเอิญท่านรัฐมนตรีพูดถึงเมื่อวานนี้เราก็เลยต้องให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะส่วนเรื่องของการกินข้าวอันนี้ไม่ใช่กินข้าวเน่าไม่ใช่กินข้าวจำนำข้าว มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ